กินรีผู้หลงทางนานมาแล้วเหนือฟากฟ้าที่มนุษย์มิอาจมองเห็นมีดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งซ่อนอยู่หลังม่านเมฆและขุนเขาเรียกว่าป่าหิมพานต์ดินแดนของสัตว์วิเศษเทพอสูรและเหล่ากินรีผู้มีครึ่งกายเป็นนกครึ่งกายเป็นหญิงสาวงดงามที่ชายแดนระหว่างโลกมนุษย์กับป่าหิมพานต์มีประตูสวรรค์โบราณบานหนึ่งซึ่งจะเปิดออกเพียงครั้งเดียวในทุก100 ปีเมื่อถึงวันนั้นเหล่ากินรีสาวต่างพากันยินดีพวกนางเฝ้ารอเวลานี้มานานเพื่อออกเดินทางชมโลกกว้างที่อยู่ภายนอกป่าหิมพานต์ในหมู่พวกนางมีกินรีสาวน้อยผู้หนึ่งชื่อว่าสุวรรณมาลานางอายุน้อยที่สุดในหมู่พี่น้องทั้ง7ดวงตาอ่อนโยนดุจแสงจันทร์ผมดำยาวสลวยและมีปีกสีทองอร่ามราวกับแสงอรุณสุวรรณมาลามักชอบฟังเรื่องเล่าของโลกมนุษย์นางอยากเห็นทุ่งนาแม่น้ำหมู่บ้านและผู้คนด้วยตาของตนเองสักครั้งเมื่อประตูเปิดออกในรอบศตวรรษเหล่ากินรีต่างบินทะยานออกจากป่าหิมพานต์ด้วยความตื่นเต้นสุวรรณมาลาก็บินตามพี่สาวทั้ง6ไปด้วยหัวใจที่เปี่ยมความสุขเบื้องล่างคือผืนป่าอันกว้างใหญ่ภูเขาสูงเสียดฟ้าลำน้ำคดเคี้ยวราวเส้นไหมสีเงินทุกสิ่งงดงามกว่าที่นางเคยจินตนาการแต่แล้ววันหนึ่งขณะสุวรรณมาลาบินตามพี่สาวทั้ง6เสียงฟ้าร้องก็ดังกึกก้องขึ้นจากขอบฟ้าเมฆดำมหึมาค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วพี่สาวคนโตตะโกนเตือนรีบบินกลับนั่นคือพายุแห่งภูผาก่อนที่น้องเล็กจะทันรู้ตัวทุกอย่างก็สายเกินไปลมพายุหมุนคำรามดังราวสัตว์ร้ายกระแสลมมหาศาลพัดกระแทกฝูงกินรีจนแตกกระจายสุวรรณมาลาพยายามบินตามพี่สาวแต่ร่างของนางเล็กและอ่อนแรงเกินไปลมพัดนางหมุนคว้างกลางอากาศกิ่งไม้น้อยใหญ่ที่ปลิวมากับพายุพุ่งเข้าชนปีกขวาของนางอย่างแรงเสียงร้องดังแทรกสายฝนขนสีทองปลิวกระจายความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างปีกของนางฉีกขาดเป็นทางยาวสุวรรณมาลาไม่อาจควบคุมการบินได้อีกต่อไปร่างของนางตกควบลงจากท้องฟ้าผ่านม่านฝนผ่านยอดไม้สูงก่อนจะร่วงลงสู่ลำน้ำสายหนึ่งกลางป่าลึกสายน้ำเชี่ยวกรากพัดพาร่างนางไหลไปตามกระแสสติของนางค่อยๆเลือนหายภาพสุดท้ายที่เห็นคือท้องฟ้าสีดำและสายฟ้าที่ผ่าลงมาไกลๆเช้าวันรุ่งขึ้นพายุสงบลงแล้วผืนป่ากลับมาเงียบงันอีกครั้งที่หมู่บ้านเล็กๆริมป่าชายหนุ่มชาวนาผู้หนึ่งชื่ออลันกำลังเดินเข้าป่าเพื่อหาเห็ดตามปกติหลังฝนหยุดชีวิตของเขาเรียบง่ายอาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมไม้เก่าๆริมชายป่าพ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเด็กเขาจึงเติบโตมาด้วย2 มือของตนเองอลันเดินเลียบลำน้ำเพื่อหาเห็ดจนกระทั่งสายตาเหลือบไปเห็นบางสิ่งอยู่ริมน้ำใต้ร่มไม้ใหญ่เขาหยุดเดินทันทีนั่นอะไรเขาถามตนเองเมื่อเดินเข้าไปใกล้หัวใจของเขาก็แทบหยุดเต้นหญิงสาวผู้หนึ่งนอนหมดสติอยู่ริมตลิ่งเสื้อผ้าของนางแปลกประหลาดกว่าหญิงใดที่เขาเคยพบและที่น่าตกใจที่สุดคือนางมีปีกสีทองงดงามคู่หนึ่งอยู่ด้านหลังแม้มันจะเปรอะโคลนและมีเลือดติดอยู่ก็ตามอลันยืนตะลึงอยู่ครู่ใหญ่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นเป็นมนุษย์นางฟ้าหรือพูดพรายกันแน่แต่เมื่อเห็นบาดแผลและลมหายใจอันแผ่วเบาของนางความสงสารก็มีมากกว่าความหวาดกลัวเขารีบถอดเสื้อคลุมของตนห่มร่างนางก่อนจะอุ้มขึ้นอย่างระมัดระวังไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าตายอยู่ที่นี่หรอกเขาพำพึมโดยที่ไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจในเช้าวันนี้กำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลแสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดช่องฝาไม้เข้ามาในกระท่อมหลังเล็กกลิ่นสมุนไพรหอมอ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ
สุวรรณมาลาค่อยๆลืมตาขึ้นภาพแรกที่เห็นคือหลังคามุงจากเก่าๆและแสงแดดสีทองที่ทอดผ่านช่องไม้นางขยับตัวเล็กน้อยแต่ความเจ็บปวดที่ปีกขวาก็แล่นขึ้นมาทันทีโอ้ยเสียงครางเบาๆหลุดออกมานางรีบหันไปมองด้านหลังปีกสีทองของตนถูกพันไว้ด้วยผ้าสะอาดและสมุนไพรหลายชนิดบาดแผลยังคงเจ็บอยู่แต่เลือดหยุดไหลแล้วทันใดนั้นเองประตูกระท่อมก็เปิดออกชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินเข้ามาพร้อมชามดินเผาในมือเมื่อเห็นนางลืมตาเขาก็ชะงักก่อนจะยิ้มออกมาอย่างโล่งใจเจ้าฟื้นแล้วสุวรรณมาลาตกใจรีบดึงผ้าห่มขึ้นปิดร่างสายตามองชายแปลกหน้าด้วยความระแวงท่านเป็นใครอลันวางชามลงบนโต๊ะไม้ข้าชื่ออลันนางถามช้าๆแล้วนี่ที่ไหนล่ะกระท่อมของข้าสุวรรณมาลามองไปรอบๆอีกครั้งนางจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้พายุสายฟ้าและการตกลงมาจากท้องฟ้าหัวใจของนางพลันหายวาบพี่สาวข้าล่ะนางรีบลุกขึ้นแต่ร่างกลับเซจนแทบล้มอลันรีบเข้าประคองอย่าเพิ่งขยับเลยเจ้าบาดเจ็บหนักข้าต้องไปหาพวกนางน้ำเสียงของสุวรรณมาลาสั่นเครือพวกนางต้องกำลังตามหาข้าอยู่แน่อลันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบอย่างอ่อนโยนข้าเดินสำรวจรอบป่ามาตั้งแต่เช้าแต่ไม่พบใครเลยคำตอบนั้นทำให้นางนิ่งไปความหวาดหวั่นค่อยๆกัดกินหัวใจนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่นางอยู่ตัวคนเดียวห่างไกลจากป่าหิมพานต์ห่างไกลจากครอบครัวและห่างไกลจากทุกสิ่งที่คุ้นเคยน้ำตาเม็ดเล็กๆเริ่มขึ้นมาอลันเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารแต่เขาก็ช่วยอะไรนางได้ไม่มากนักนางไม่เคยอยู่ใกล้มนุษย์มาก่อนเหล่ากินรีมักได้ยินเรื่องเล่าว่ามนุษย์บางคนโลภและบางคนโหดร้ายนางจึงยังไม่ไว้ใจชายที่อยู่ตรงหน้าหลายวันต่อมาอลันออกไปทำงานตามปกติส่วนสุวรรณมาลาพักรักษาตัวอยู่ในกระท่อมทุกเย็นเขาจะกลับมาพร้อมสมุนไพรชนิดใหม่และผลไม้ป่าเขาคอยเปลี่ยนผ้าพันแผลให้คอยต้มน้ำยาและดูแลนางอย่างดีที่สุดแม้เขาจะไม่รู้ว่านางเป็นใครก็ตามวันหนึ่งสุวรรณมาลาถามขึ้นเบาๆขณะมองเขาบดสมุนไพรเหตุใดท่านจึงช่วยข้าอลันเงยหน้าขึ้นตอบต้องมีเหตุผลด้วยหรอนางพูดต่อแน่นอนมนุษย์ไม่กลัวสิ่งที่ไม่รู้จักหรออลันยิ้มตอนแรกก็กลัวแล้วตอนนี้ล่ะตอนนี้เขาหยุดคิดครู่หนึ่งข้าเห็นเพียงคนเจ็บคนหนึ่งคำตอบง่ายๆนั้นทำให้นางประหลาดใจไม่มีการเรียกร้องสิ่งตอบแทนไม่มีความหวาดกลัวไม่มีความโลภมีเพียงความเมตตาเท่านั้นสุวรรณมาลานิ่งไปชั่วครู่ไม่มีใครเคยมองนางเช่นนี้มาก่อนเหล่าเทพมองนางเป็นกินรีเหล่าสัตว์หิมพานต์มองนางเป็นผู้สูงศักดิ์แต่ชายคนนี้กลับมองนางเป็นเพียงคนผู้หนึ่งวันนั้นอลันต้มข้าวต้มสมุนไพรให้นางกินสุวรรณมาลากลับมองถ้วยอาหารอย่างสงสัยนี่คืออะไรข้าวต้มนางหนักแน่นข้าวต้มเหรออลันถามเจ้าไม่เคยกินเหรอสุวรรณมาลาสายหน้าที่หิมพานต์เรากินผลไม้ทิพย์น้ำผึ้งป่าและน้ำค้างจากดอกไม้อลันหัวเราะเบาๆงั้นลองดูสุวรรณมาลาตักชิมคำแรกอย่างระมัดระวังดวงตาของนางเบิกกว้างอร่อยอลันหัวเราะอีกครั้งแค่ข้าวต้มธรรมดาเองนะนางกินจนหมดถ้วยทำให้อลันอดยิ้มไม่ได้วันเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์บาดแผลที่ปีกของสุวรรณมาลาค่อยๆดีขึ้นแม้ยังบินไม่ได้เต็มที่แต่ก็สามารถเดินไปมาได้โดยไม่ต้องมีใครพยุงอีกแล้วเช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนๆสาดลงบนทุ่งนาเบื้องหน้าสุวรรณมาลายืนอยู่หน้ากระท่อมสูดอากาศบริสุทธิ์ของโลกมนุษย์อย่างสดชื่นอลันกำลังแบกจอบเตรียมออกไปที่นาเมื่อเห็นนางเดินออกมาเขาก็ยิ้มวันนี้ดูแข็งแรงขึ้นมากแล้วนะสุวรรณมาลายิ้มตอบข้าเบื่ออยู่แต่ในกระท่อมแล้วอลันหัวเราะถ้าอย่างนั้นไปกับข้าสิดวงตาของนางเป็นประกายทันทีจริงหรือแต่ห้ามฝืนตัวเองตกลง
นั่นเป็นวันแรกที่สุวรรณมาลาได้ออกไปเห็นชีวิตของมนุษย์อย่างใกล้ชิดทั้งสองเดินผ่านทุ่งหญ้าผ่านลำธารใสและผ่านท้องนากว้างใหญ่ที่กำลังเขียวขจีสุวรรณมาลามองทุกอย่างด้วยความตื่นตาตื่นใจต้นไม้พวกนี้คืออะไรอลันตอบช้าๆต้นข้าวนางถามต่อแล้วปลูกไว้ทำไมอลันหันมามองอย่างแปลกใจก็เอาไว้กินสุวรรณมาลากระพริบตาปริบๆข้าวมาจากต้นไม้อลันถึงกับหัวเราะเจ้าไม่เคยรู้เลยหรือนางสายหน้าอย่างจริงจังในป่าหิมพานต์ไม่มีการทำนาไม่มีการไถดินไม่มีการเพาะปลูกเช่นโลกมนุษย์อลันจึงเริ่มบอกและสอนนางทุกอย่างตั้งแต่การหว่านเมล็ดการถอนหญ้าการดูแลต้นข้าวและการรอคอยอย่างอดทนให้พืชผลเติบโตสุวรรณมาลาฟังอย่างตั้งใจนางเริ่มเข้าใจว่ากว่าจะได้อาหารแต่ละมื้อมนุษย์ต้องเหน็ดเหนื่อยเพียงใดยามเย็นวันนั้นสุวรรณมาลานั่งอยู่หน้ากระท่อมมองดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านางเพิ่งสังเกตเห็นความงดงามของโลกมนุษย์ท้องนาเขียวขจีทอดยาวสุดสายตาฝูงนกบินกลับรังควันไฟลอยขึ้นจากหมู่บ้านไกลๆทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่กลับมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาดสวยใช่ไหมอลันเอ่ยขึ้นขณะเดินมานั่งข้างๆสุวรรณมาลาสุวรรณมาลาพยักหน้าโลกมนุษย์งดงามกว่าที่ข้าคิดอลันหัวเราะเบาๆถ้าเจ้าเห็นตอนฤดูเก็บเกี่ยวจะสวยกว่านี้อีกจริงหรอจริงสุวรรณมาลาหันมองเขาดวงตาเริ่มมีประกายแห่งความสนใจเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มาถึงโลกมนุษย์ที่นางรู้สึกว่าตนเองอาจไม่ได้โดดเดี่ยวเสียทีเดียวโดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าสายสัมพันธ์บางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆราวกับเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่เริ่มหยั่งรากลงในหัวใจของทั้งคู่และเมื่อปีกของสุวรรณมาลาค่อยๆฟื้นตัวความรู้สึกที่เติบโตขึ้นนั้นอาจกลายเป็นสิ่งที่รักษาได้ยากยิ่งกว่าบาดแผลใดบนโลกใบนี้วันต่อมาอลันพานางเข้าป่าเพื่อหาเห็ดและผักป่าสุวรรณมาลาเดินตามเขาอย่างกระตือรือร้นนางเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆเรียนรู้การเก็บผักป่าที่กินได้เรียนรู้ผลไม้ชนิดต่างๆเรียนรู้การหาฟืนและเรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมนุษย์ธรรมดาแต่สิ่งที่ยากที่สุดกลับเป็นการทำอาหารวันหนึ่งอลันสอนนางหุงข้าวชั่วครู่เดียวควันดำก็พวยพุ่งออกมาจากหม้อข้าวไหม้เกรียมจนกินไม่ได้สุวรรณมาลานั่งกอดเข่ามองหม้อด้วยสีหน้าหดหู่ข้าทำไม่ได้อลันหัวเราะจนตัวงอครั้งแรกของข้าก็ไหม้เหมือนกันจริงเหรอจริงแล้วท่านทำอย่างไรก็ทำใหม่สุวรรณมาลามองเขาก่อนจะยิ้มออกมานั่นเป็นสิ่งที่นางเริ่มชื่นชมในตัวมนุษย์พวกเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้วันเวลาค่อยๆผ่านไปจากสัปดาห์กลายเป็นเดือนปีกของสุวรรณมาลาดีขึ้นเรื่อยๆขนสีทองที่หลุดร่วงเริ่มงอกกลับมาแรงของนางค่อยๆฟื้นคืนนางรู้ดีว่าอีกไม่นานตนคงบินได้อีกครั้งแต่แทนที่นางจะดีใจหัวใจกลับรู้สึกหนักขึ้นทุกวันเพราะยิ่งเวลาผ่านไปนางก็ยิ่งผูกพันกับโลกใบนี้และกับชายหนุ่มผู้หนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆในค่ำคืนหนึ่งทั้งสองนั่งอยู่ริมลำธารใต้แสงจันทร์เสียงจิ้งหรีดร้องระงมไปทั่วป่าสุวรรณมาลานั่งเอาเท้าแช่น้ำมองเงาสะท้อนของดวงจันทร์อลันหากวันหนึ่งข้าต้องจากไปอลันหันมามองเจ้าจะกลับบ้านเหรอสุวรรณมาลาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าอาจจะอลันก้มหน้ามองสายน้ำหัวใจของเขารู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่อาจอธิบายได้ถ้าเป็นบ้านของเจ้าเขาพูดเบาๆข้าก็ดีใจด้วยคำตอบนั้นทำให้สุวรรณมาลายิ้มแต่รอยยิ้มนั้นกลับเจือไปด้วยความเศร้าเพราะในใจลึกๆนางเริ่มหวาดกลัววันนั้นแล้ววันที่ปีกของนางจะหายดีและชะตากรรมจะบังคับให้นางต้องเลือกระหว่างบ้านเกิดกับหัวใจของตนเอง
ในขณะที่ทั้งสองยังไม่รู้ว่าห่างออกไปหลายร้อยโยชน์เหล่ากินนรีทั้ง6พี่น้องยังคงออกตามหานางอย่างไม่ย่อท้อและพวกนางกำลังเข้ามามากขึ้นทุกวันฤดูกาลผ่านพ้นไปผืนท้องนาสีเขียวเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองอารามสายลมปลายฤดูพัดพารวงข้าวให้เอ็นลู่เป็นระลอกคลื่นงดงามสุดสายตาสุวรรณมาลายืนอยู่กลางคันนาดวงตาเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นนี่หรือนาข้าวที่ท่านเคยเล่าให้ฟังอลันยิ้มพลางพยักหน้าอีกไม่กี่วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วสุวรรณมาลาหัวเราะอย่างมีความสุขนางไม่เคยคิดเลยว่าการเฝ้ามองต้นข้าวเติบโตจากเมล็ดเล็กๆจะทำให้หัวใจพองโตได้ถึงเพียงนี้หลายเดือนที่ผ่านมานางใช้ชีวิตไม่ต่างจากหญิงชาวบ้านคนหนึ่งตื่นแต่เช้าช่วยรดน้ำผักเก็บฟืนหาผลไม้ป่าหุงข้าวและรอคอยให้อลันกลับจากนาในทุกเย็นชีวิตเรียบง่ายแต่กลับเต็มไปด้วยความสุขที่นางไม่เคยพบในป่าหิมพานต์วันหนึ่งขณะทั้งสองช่วยกันเก็บฟักทองหลังบ้านอลันเผลอมองสุวรรณมาลาอยู่ครู่หนึ่งแสงแดดยามบ่ายตกกระทบเรือนผมสีดำยาวรอยยิ้มของนางสดใสราวกับดอกไม้แรกแย้มหัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาดความรู้สึกเช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยในระยะหลังแต่เขาไม่กล้าพูดออกมาเพราะรู้ดีว่าสุวรรณมาลาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานางเป็นกินนรีเป็นสิ่งมีชีวิตจากโลกที่สูงเกินเอื้อมส่วนเขาเป็นเพียงชาวนาผู้ยากจนคนหนึ่งคืนนั้นทั้งสองนั่งกินอาหารอยู่หน้ากระท่อมเปลวไฟจากกองฟืนส่องใบหน้าของทั้งคู่สุวรรณมาลายิ้มพลางตักแกงให้เขาวันนี้ข้าทำเองนะอลันลองชิมแล้วทำหน้าครุ่นคิดสุวรรณมาลาลุ้มจนแทบหยุดหายใจเป็นอย่างไรบ้างอลันยิ้มอร่อยมากเลยสุวรรณมาลายิ้มขึ้นมาทันทีงั้นกินให้เยอะๆนะจะได้มีแรงเสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางค่ำคืนอันเงียบสงบทั้งสองหัวเราะจนเหนื่อยก่อนจะนั่งมองกองไฟไปด้วยกันไม่มีใครพูดอะไรแต่ความเงียบนั้นกลับอบอุ่นกว่าคำพูดใดๆหลายวันต่อมาฤดูเก็บเกี่ยวก็มาถึงชาวบ้านต่างออกมาช่วยกันเกี่ยวข้าวเสียงหัวเราะดังไปทั่วท้องนาสุวรรณมาลาเองก็ร่วมลงมืออย่างขยันขันแข็งแม้ในตอนแรกจะเกี่ยวข้าวไม่เป็นจนเผลอตัดต้นข้าวผิดหลายครั้งแต่ไม่นานนักนางก็ทำได้คล่องชาวบ้านหลายคนเริ่มเอ็นดูนางแม้จะสงสัยว่านางมาจากไหนแต่เมื่อเห็นว่าอลันดูแลนางเป็นอย่างดีทุกคนก็ไม่ซักถามมากนักหญิงชราคนหนึ่งถึงกับแซวว่าแม่สาวคนนี้ขยันนักนะอลันเมื่อไหร่จะจัดงานแต่งเสียทีล่ะสุวรรณมาลาสำลักน้ำทันทีส่วนอลันหน้าแดงจนถึงใบหูเสียงหัวเราะของทุกคนดังขึ้นทั่วท้องนาแต่เมื่อทุกคนหันไปทำงานต่อหัวใจของทั้งคู่กลับไม่อาจสงบลงได้ง่ายๆคืนนั้นหลังจากงานเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นสุวรรณมาลาเดินออกมานั่งที่ลำธารเพียงลำพังนางมองเงาสะท้อนของดวงจันทร์ในสายน้ำตอนนี้ปีกของนางหายดีแล้วหากต้องการนางสามารถบินกลับป่าหิมพานต์ได้ทุกเมื่อแต่กลับไม่มีวันใดเลยที่นางคิดจะทำเช่นนั้นเพราะทุกครั้งที่คิดถึงการจากไปหัวใจก็เจ็บปวดราวถูกฉีกออกเป็น2 ส่วนเสียงฝีเท้าดังขึ้นเบื้องหลังอลันเดินมาหยุดข้างนางเจ้ามานั่งอยู่ตรงนี้เองสุวรรณมาลายิ้มบางๆข้ากำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอลันนั่งลงข้างๆทั้งสองมองดวงจันทร์ด้วยกันอยู่ๆสุวรรณมาลาก็ถามขึ้นอลันถ้าข้าวันหนึ่งหายไปท่านจะลืมข้าไหมอลันนิ่งไปคำถามนั้นแทงลึกถึงหัวใจเขาก้มมองสายน้ำอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบช้าๆข้าคงไม่มีวันลืมได้สุวรรณมาลาหันมองเขาทันทีหัวใจเต้นแรงอลันสูดลมหายใจลึกก่อนพูดในสิ่งที่เก็บไว้ในใจมานานเพราะข้ารักเจ้าโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนแม้แต่สายลมก็คล้ายหยุดพัดสุวรรณมาลานั่งนิ่งดวงตาสั่นไหวอลันไม่กล้ามองหน้านางเขาไม่รู้ว่านางจะตอบอย่างไรไม่รู้ว่านางจะรังเกียจหรือไม่แต่เขาไม่อยากโกหกหัวใจตัวเองอีกต่อไปภ
ผ่านไปเนิ่นนานสุวรรณมาลาค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือของเขามือของนางสั่นเล็กน้อยก่อนจะพูดเบาๆข้าก็รักท่านน้ำเสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใดอลันเงยหน้าขึ้นทั้งสองสบตากันภายใต้แสงจันทร์สีเงินและในค่ำคืนนั้นเองหัวใจสองดวงก็ได้เปิดเผยความรู้สึกที่ซ่อนไว้มานานแต่ในขณะที่ความรักกำลังเบ่งบานงดงามที่สุดพี่ทั้งหกก็ตามหาสุวรรณมาลาจนพบไกลออกไปบนยอดเขาสูงเงาร่างของกินนรี6 ตนกำลังมองลงมายังหมู่บ้านเบื้องล่างดวงตาของพวกนางเต็มไปด้วยความดีใจหลังจากตามหามาหลายเดือนในที่สุดพวกนางก็พบสุวรรณมาลาแล้วแต่พร้อมกันนั้นพี่สาวคนโตก็หันมองท้องฟ้าด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเพราะดวงดาวแห่งหิมพานต์กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ตำแหน่งสุดท้ายนั่นหมายความว่าประตูระหว่างสองโลกกำลังจะปิดลงในไม่ช้าหลังจากคืนที่ทั้งอลันและสุวรรณมาลาได้เปิดเผยความรู้สึกต่อกันโลกทั้งใบของทั้งสองก็ดูงดงามยิ่งกว่าเดิมทุกเช้าสุวรรณมาลาจะตื่นขึ้นมาช่วยอลันเตรียมอาหารทุกเย็นทั้งคู่จะนั่งมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าด้วยกันแม้ไม่มีคำสัญญาใดถูกเอ่ยออกมาแต่หัวใจของทั้งสองต่างรู้ดีว่าพวกเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันไปแล้วทว่าความสุขมักอยู่กับผู้คนได้ไม่นานเช้าวันหนึ่งขณะที่สุวรรณมาลากำลังเก็บผักอยู่หลังบ้านจู่ๆสายลมเย็นสายหนึ่งก็พัดผ่านขนนกสีทองหลายเส้นปลิวลงมาจากฟ้านางชะงักทันทีหัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกเพราะนางจำกลิ่นอายนี้ได้เป็นกลิ่นแห่งป่าหิมพานต์เป็นกลิ่นแห่งครอบครัวสุวรรณมาลารีบเงยหน้าขึ้นมองแล้วน้ำตาก็คลอในดวงตาเหนือท้องฟ้าสีครามมีร่างของกินนรี6 ตนกำลังร่อนลงมาอย่างช้าๆปีกสีทองสะท้อนแสงแดดระยิบระยับงดงามราวภาพฝันพี่หญิงสุวรรณมาลาพึมพำก่อนจะวิ่งออกไปเมื่อร่างของพี่สาวทั้ง6แตะพื้นนางก็โผล่เข้ากอดทันทีเสียงสะอื้นดังขึ้นท่ามกลางความคิดถึงที่เก็บงำมาหลายเดือนพี่สาวคนโตลูบศีรษะนางเบาๆในที่สุดก็พบเจ้าพวกพี่ตามหาเจ้าทั่วทุกแห่งพวกเราคิดว่าเจ้าตายไปแล้วสุวรรณมาลาร้องไห้ออกมาความคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในใจพลันหลั่งไหลออกมาเวลาผ่านไปครู่ใหญ่เมื่อทุกคนสงบลงพี่สาวคนที่3จึงสังเกตเห็นกระท่อมไม้เล็กหลังหนึ่งรวมทั้งชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ยืนมองอยู่ไม่ไกลอลันยืนนิ่งด้วยความตกตะลึงเขาเพิ่งเข้าใจในวันนี้เองว่าสุวรรณมาลาไม่ได้เป็นเพียงกินนรีธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในเหล่าธิดาแห่งป่าหิมพานต์พี่สาวทั้ง6มองเขาก่อนหันกลับมามองสุวรรณมาลาสายตานั้นบอกทุกอย่างพวกนางรู้แล้วว่าระหว่างทั้งสองเกิดอะไรขึ้นเมื่อถึงช่วงบ่ายสุวรรณมาลาเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สาวฟังตั้งแต่วันที่ตกลงมาจากฟ้าวันที่อลันช่วยชีวิตนางการรักษาบาดแผลการใช้ชีวิตร่วมกันและความรักที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นไม่มีสิ่งใดถูกปิดบังเมื่อเล่าจบความเงียบก็ปกคลุมไปทั่วในที่สุดพี่สาวคนโตก็ถอนหายใจยาวแล้วออกมาสุวรรณมาลาพี่เข้าใจแต่มีเรื่องหนึ่งที่เจ้าต้องรู้น้ำเสียงของนางจริงจังจนสุวรรณมาลาเริ่มใจคอไม่ดีประตูแห่งป่าหิมพานต์กำลังจะปิดแล้วสุวรรณมาลาหน้าซีดทันทีอะไรนะพี่สาวพูดต่อเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วคำพูดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจนางลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานางเอาแต่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับอลันจนหลงลืมความจริงที่สำคัญที่สุดประตูระหว่างสองโลกไม่ได้เปิดตลอดไปมันจะปิดลงอีกครั้งและจะไม่เปิดอีกจนกว่าจะครบ100 ปีอีกครั้งพี่สาวคนที่2พูดต่อหากเจ้าไม่กลับไปตอนนี้เจ้าจะติดอยู่ในโลกมนุษย์ตลอดกาลสุวรรณมาลาก้มหน้าหัวใจเต้นแรงจนแทบไม่หายใจพี่สาวคนที่5จับมือนางและหากเจ้าอยู่ที่นี่เจ้าจะสูญเสียพลังแห่งหิมพานต์ไปทีละน้อยอายุขัยของเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเจ้าจะกลายเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งสุวรรณมาลาหลับตาลง
น้ำตาค่อยๆไหลอาบแก้มทางเลือกทั้งสองล้วนเจ็บปวดหากกลับไปนางต้องจากอลันตลอดกาลแต่หากอยู่ต่อนางอาจไม่มีวันได้พบครอบครัวอีกตลอดชีวิตคืนนั้นนางนั่งอยู่ริมลำธารตามลำพังดวงจันทร์ยังคงส่องแสงเช่นเดิมแต่หัวใจของนางไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเสียงฝีเท้าคุ้นเคยดังขึ้นอลันเดินมาหยุดข้างๆเขาเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนถามเบาๆเจ้าจะกลับไปใช่ไหมสุวรรณมาลาก้มหน้าไม่อาจตอบได้อลันยิ้มเศร้าแม้ไม่มีใครบอกเขาก็เข้าใจทุกอย่างแล้วข้ารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงสุวรรณมาลากำมือแน่นน้ำตาไหลไม่หยุดข้าไม่อยากไปเสียงของนางสั่นเครือข้าไม่อยากจากท่านอลันรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดแต่เขาก็ยังยิ้มให้นางอย่างที่เคยทำเสมอเจ้าก็ไม่ควรทิ้งบ้านและครอบครัวของเจ้าคำพูดนั้นทำให้นางร้องไห้ออกมาเพราะนั่นคือเหตุผลเดียวกับที่ทำให้นางรักเขาอลันไม่เคยเห็นแก่ตัวแม้ในวันที่ต้องสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเขาคิดถึงความสุขของนางก่อนเสมอทั้งสองนั่งอยู่ด้วยกันจนดึกไม่มีใครพูดถึงอนาคตไม่มีใครพูดถึงวันจากลาเพราะแค่คิดถึงมันหัวใจก็แทบแตกสลายแล้วคืนก่อนวันเดินทางเหล่ากินรีทั้ง6พี่น้องต่างเตรียมตัวดวงดาวบนท้องฟ้ากำลังเรียงตัวเข้าสู่ตำแหน่งสุดท้ายประตูระหว่าง2โลกใกล้ปิดลงทุกทีแล้วพี่สาวคนโตเดินมาหาสุวรรณมาลาซึ่งกำลังนั่งอยู่ริมลำธารเจ้ายังเปลี่ยนใจได้สุวรรณมาลาก้มหน้าข้ารู้แล้วเจ้าจะเลือกอย่างไรคำถามนั้นคือสิ่งที่นางพยายามหลีกหนีมาตลอดนางเงียบอยู่นานก่อนตอบเบาๆข้ารักเขาแต่ข้าก็รักครอบครัวเช่นกันน้ำเสียงสั่นเครือไม่ว่าข้าจะเลือกทางใดข้าก็ต้องสูญเสียบางอย่างพี่สาวคนโตโอบกอดนางเพราะรู้ดีว่านี่คือความจริงที่โหดร้ายที่สุดรุ่งเช้าวันแห่งการจากลาก็มาถึงเหนือยอดเขาสูงกลางป่าลึกม่านแสงสีทองขนาดมหึมาปรากฏขึ้นกลางอากาศมันคือประตูแห่งป่าหิมพานต์ประตูที่เปิดเพียง1 ครั้งในรอบ100 ปีเหล่ากินรีจำนวนมากเริ่มบินกลับสู่บ้านเกิดแสงสีทองส่องสว่างไปทั่วผืนฟ้าสุวรรณมาลายืนอยู่หน้ากระท่อมขณะที่อลันยืนอยู่ไม่ห่างไม่มีใครพูดอะไรอยู่ครู่ใหญ่เพราะคำพูดใดๆล้วนไม่เพียงพอในที่สุดสุวรรณมาลาจึงเดินเข้ามาหาเขามือของนางสั่นเทาน้ำตาไหลไม่หยุดข้าขอโทษอลันสายหน้าเจ้าไม่ต้องขอโทษเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดสุวรรณมาลาร้องไห้ออกมาก่อนจะกอดเขาแน่นราวกับว่ากลัวจะไม่มีโอกาสได้กอดอีกแล้วอลันเองก็โอบกอดนางกลับเป็นครั้งแรกและอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองได้อยู่ใกล้กันเช่นนี้ไม่นานนักเสียงของพี่สาวก็ดังขึ้นสุวรรณมาลาประตูเริ่มสั่นไหวเวลาหมดลงแล้วสุวรรณมาลาค่อยๆ คลายอ้อมกอดดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้นางมองใบหน้าของอลันราวกับพยายามจดจำทุกรายละเอียดเอาไว้ในหัวใจข้าจะไม่มีวันลืมท่านอลันยิ้มทั้งที่น้ำตาคลอข้าก็เช่นกันสุวรรณมาลาก้าวถอยหลังก่อนจะหันไปยังประตูแห่งป่าหิมพานต์หัวใจของนางแตกสลายนางกางปีกสีทองออกแล้วบินขึ้นสู่ฟ้าท่ามกลางแสงสีทองที่ส่องสว่างไปทั่วผืนป่าอลันยืนมองจนร่างของนางค่อยๆเลือนหายไปและเมื่อสุวรรณมาลาก้าวผ่านประตูม่านแสงก็เริ่มปิดตัวลงช้าๆเหลือเพียงความเงียบงันและชายผู้หนึ่งที่ยืนอยู่ใต้ท้องฟ้าโดยไม่รู้เลยว่าชะตากรรมยังไม่ได้เขียนบทสุดท้ายของเรื่องราวความรักนี้หลังจากประตูแห่งป่าหิมพานต์ปิดลงโลกทั้งสองก็ถูกแยกออกจากกันอีกครั้งราวกับไม่เคยมีทางเชื่อมถึงกันมาก่อนอลันยังอยู่กระท่อมไม้ริมป่าบ้านหลังเดิมเตาไฟหลังเดิมทุ่งนาผืนเดิมทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิมแต่ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ในคืนแรกของการจากลาอลันนั่งอยู่หน้ากระท่อมจนถึงรุ่งเช้าสายตาเหม่อมองไปยังท้องฟ้าราวกับหวังว่าจะเห็นปีกสีทองบินกลับมาอีกครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันแล้ววันเล่าเขายังคงรอนางวันเวลาค่อยๆผ่านไปฤดูฝนเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวฤดูหนาวเปลี่ยนเป็นฤดูร้อนต้นข้าวในนาเติบโตและถูกเก็บเกี่ยวซ้ำแล้วซ้ำเล่าอลันยังคงใช้ชีวิตเช่นเดิมปลูกข้าวปลูกผักหาฟืนและช่วยเหลือชาวบ้านแต่ทุกเย็นเขามักจะเดินไปยังลำธารสายเดิมสถานที่ที่เคยนั่งคุยกับสุวรรณมาลาและเล่าเรื่องราวในแต่ละวันให้สายน้ำฟังราวกับนางยังนั่งอยู่ตรงนั้นในขณะเดียวกันณป่าหิมพานต์สุวรรณมาลาก็ไม่เคยลืมโลกมนุษย์เช่นกันแม้จะกลับคืนสู่วิมานอันงดงามแม้จะได้พบครอบครัวอีกครั้งแม้จะมีสวนดอกไม้ทิพย์และทะเลสาบแห่งดวงดาวอยู่รอบกายแต่หัวใจส่วนหนึ่งของนางยังคงอยู่ที่กระท่อมไม้เล็กริมป่าหลายครั้งนางแอบบินไปยังหน้าผาซึ่งมองเห็นโลกมนุษย์อยู่ไกลลิบและเฝ้ามองผืนดินเบื้องล่างด้วยความคิดถึงวันหนึ่งพญาหงส์ทองธรรมราชผู้ปกครองแห่งเหล่ากินนรีได้ทรงเรียกสุวรรณมาลาเข้าเฝ้าพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความเศร้าในดวงตาของนางมาตลอดจึงตรัสถามว่าเวลาผ่านมาหลายปีแล้วเหตุใดเจ้าจึงยังไม่ลืมมนุษย์ผู้นั้นสุวรรณมาลาคุกเข่าลงก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลาเพคะพญาหงส์ทองนิ่งเงียบก่อนจะตรัสอีกครั้งหากเจ้ามีโอกาสพบเขาอีกครั้งเจ้าจะยอมแลกสิ่งใดสุวรรณมาลาหลับตาแล้วตอบโดยไม่ลังเลทุกสิ่งที่ข้ามีคำตอบนั้นทำให้ผู้ปกครองแห่งป่าหิมพานต์ทอดถอนพระทัยเพราะพระองค์รู้ว่าตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาไม่เคยมีกินนรีตนใดยอมสละทุกอย่างเพื่อความรักเช่นนี้คืนนั้นเองดวงดาวนับพันส่องสว่างทั่วฟากฟ้าเหล่าเทพแห่งป่าหิมพานต์จึงประชุมกันและในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจมอบพรพิเศษแก่หญิงสาวผู้มีหัวใจมั่นคงรุ่งเช้าวันต่อมาสุวรรณมาลาถูกเรียกตัวไปยังสระศักดิ์สิทธิ์กลางหุบเขาน้ำในสระใสราวกระจกสะท้อนแสงดาวแม้จะเป็นเวลากลางวันพญาหงส์ทองตรัสขึ้นว่าเจ้าจะได้รับทางเลือกหนึ่งหากเจ้าปรารถนาสุวรรณมาลาเงยหน้ามองพญาหงส์ทองตรัสต่อว่าเจ้าสามารถละทิ้งพลังแห่งกินนรีละทิ้งความเป็นอมตะและลงไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ได้สุวรรณมาลาน้ำตาไหลทันทีแต่พระองค์ยังตรัสต่อทว่าเมื่อเลือกแล้วเจ้าจะไม่มีวันกลับมายังป่าหิมพานต์ได้อีกเจ้าจะแก่เจ็บและตายเช่นเดียวกับมนุษย์สุวรรณมาลาไม่ต้องใช้เวลาคิดเลยนางคุกเข่าลงและตอบด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีว่าข้ายินดีเพคะทันใดนั้นแสงสีทองก็ปกคลุมทั่วร่างปีกอันงดงามค่อยๆสลายกลายเป็นละอองแสงคนนกสีทองปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับอำลาครั้งสุดท้ายสุวรรณมาลากลายเป็นหญิงสาวมนุษย์โดยสมบูรณ์ในเวลาเดียวกันที่โลกมนุษย์อลันเป็นวัยกลางคนแล้วกำลังนั่งสารตะกร้าอยู่หน้ากระท่อมทันใดนั้นเองสายลมอ่อนๆก็พัดผ่านพร้อมกับขนนกสีทองเส้นหนึ่งปลิวมาตกตรงหน้าเขาหัวใจของอลันสั่นไหวทันทีเพราะเขาจำมันได้เขารีบเงยหน้าขึ้นและที่ปลายทางเดินสายเล็กๆหน้ากระท่อมมีหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังยืนอยู่ดวงตาคู่เดิมรอยยิ้มเดิมใบหน้าเดิมที่เขาเฝ้าคิดถึงมานานหลายปีอลันเสียงนั้นดังขึ้นเบาๆตะกร้าในมือของเขาหล่นลงพื้นน้ำตาล้นออกมาโดยไม่รู้ตัวสุวรรณมาลาทั้งสองวิ่งเข้าหากันและกอดกันท่ามกลางน้ำตาแห่งความคิดถึงไม่มีคำพูดใดต้องอีกต่อไป
เพราะหัวใจของทั้งสองได้รอคอยช่วงเวลานี้มานานเหลือเกินหลังจากนั้นสุวรรณมาลาก็ใช้ชีวิตอยู่กับอลันทั้งสองสร้างบ้านหลังใหม่ปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงลูกและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแม้จะไม่ได้มีวิมานทองคำไม่มีพลังวิเศษแต่กลับเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงการเวลาผ่านไปทั้งสองชราภาพจากโลกนี้ไปในเวลาไล่เลี่ยกันราวกับไม่ต้องการปล่อยให้อีกฝ่ายต้องเดียวดายลูกชายที่โตเป็นหนุ่มและชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างศาลเล็กริมลำธารเพื่อระลึกถึงความรักของทั้งคู่และชาวบ้านต่างเล่าขานถึงเรื่องราวความรักของพวกเขาต่อกันมาหลายชั่วอายุคนจนกลายเป็นตำนานที่กล่าวกันว่าแม้จะต่างเผ่าพันธุ์แต่ความรักที่แท้จริงย่อมนำพาโชคชะตาให้พวกเขาได้กลับมาพบกันเสมอและในขณะเดียวกันนั้นชายหนุ่มที่มีบรรพบุรุษจากแม่เป็นกินนรีกำลังออกเดินทางตามหาป้าทั้ง 6ในป่าหิมพานต์อันไกลโพ้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว